บุหรี่ไฟฟ้าพอร์ตเชื่อว่าหลายคนครับน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีรวมถึงคงมีคนใกล้ชิดกำลังสูบอยู่ข้างๆคุณในตอนนี้นะครับแรกๆครับก็ว่ากันว่ามันจะช่วยลดการสูบบุหรี่จริงได้และตอนนี้ครับลูกเล็กเด็กแดงครับดูดกันทุกที่ทุกเวลาและบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันปลอดภัยกว่าบุหรี่จริงไหมมาสูบไม่ใช่ครับมาฟังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันครับก่อนจะไปดูความวุ่นวายที่บุหรี่ไฟฟ้าสร้างขึ้นครับไปทำความรู้จักต้นตอของบุหรี่ไฟฟ้ากันก่อนนะครับผมเริ่มต้นจากนายหานลี่ครับอันนี้เป็นภาษาจีนแมนดารินนะครับผมซึ่งนายหานลี่เนี่ยเป็นเภสัชกรชาวจีนที่เรียนจบด้วย Pharmaceutical Degree นะครับผมซึ่งปกตินายหานลี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบสูบบุหรี่จัดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแกเนี่ยมีเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เลยครับว่าอยากสร้างบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อให้ตัวเองเนี่ยลดบุหรี่จริงลงดังนั้นครับบุหรี่ไฟฟ้าอันแรกจึงเกิดขึ้นในปีคศ2004ที่เมืองชนหยางประเทศจีนเรียกว่ารูยันนะครับผมถ้าเกิดผมออกเสียงภาษาจีนไม่ดีก็อาจจะขออภัยด้วยนะครับโดยไอ้เจ้ารูยันเนี่ยสร้างขึ้นที่รูยัน The Healthcare and Pharmaceutical Company ที่ซึ่งนายหานลี่เนี่ยครับเป็นผู้ร่วมก่อตั้งโดยเจ้ารูยันเนี่ยครับประกอบไปด้วย3ส่วนด้วยกันได้แก่1แบตเตอรี่2ตลับที่บรรจุสารละลายนิโคตินและ3ครับส่วนทำความร้อนที่ใช้เครื่องอะตอมไมเซอร์แบบอัลตราโซนิกซึ่งรับกระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เพื่อนำไปจ่ายให้กับขดลวดภายในหัวสูบบุหรี่ไฟฟ้าง่ายๆถ้าเกิดเราคุ้นเคยกันดีก็คือขดลวดที่ให้ความร้อนนั่นแหละครับนายฮันลี่ครับใช้ไอ้เจ้ารูยันเนี่ยในการลดบุหรี่จริงลงถึงตรงนี้ครับให้ทายว่าได้ผลไหมครับ1 2 3ผมคิดว่าทุกคนคงทายกันเรียบร้อยในใจแล้วนะครับใช่ครับพี่เขาสูบควบเลยครับผมทั้งบุหรี่จริงทั้งบุหรี่ไฟฟ้ากลายเป็นว่าพี่เขาเนี่ยสูบทั้ง2อย่างติดมันทั้งคู่นะครับผมแต่อย่างไรก็ดีครับพี่เขาบอกว่าไอ้เจ้าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเขาสูบเพื่อเช็ครสชาติของบุหรี่เท่านั้นนะครับผมแหมสูบเพลินเลยนะและนี่ครับคือเหตุผลที่นายฮาร์ลี่และคนสูบบุหรี่จริงอีกจำนวนมากเนี่ยยังลดการสูบบุหรี่ไม่ได้ครับเพราะในบุหรี่เนี่ยมันมีสารที่ทำให้ติดเรียกว่านิโคตินนั่นเองทีนี้ครับก็อยากจะพาไปดูต่อว่าไอสิ่งที่เราจะได้จากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีมากกว่านิโคตินครับตัวแรกครับอย่างที่บอกไปเนาะก็คือนิโคตินเป็นสารเสพติดที่ได้จากใบยาสูบโดยตัวนิโคตินเนี่ยเป็นสารออกฤทธิ์ที่เกี่ยวกับระบบประสาทถ้าเสพน้อยๆก็จะไปตุ้นระบบประสาทนะครับให้เรากระปรี้กระเป๋ารู้สึกมีความสุขแต่ถ้าเกิดเราเสพและรับมันไปในจำนวนที่มากติดกันเข้าเนี่ยครับก็จะมีผลต่อระบบประสาทที่ควบคุมระบบฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการหลั่งสารที่ชื่อว่าโดพามีนในสมองและร่างกายผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ยก็คือทำให้หัวใจเต้นเร็วครับความดันโลหิตสูงและเมื่อเรารับนิโคตินเข้าไปเยอะๆเข้าครับร่างกายเนี่ยเริ่มทนทานต่อสารทีนี้ทำยังไงครับเมื่อเราทนทานมากขึ้นเราก็ต้องเพิ่มปริมาณการสูบมากขึ้นเข้าไปเรื่อยๆหรือเพิ่มปริมาณนิโคตินมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ2ครับโพรไพลีนไกลคอลสารที่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อดวงตาและระบบทางเดินหายใจอาจทำให้เกิดอาการไอจามน้ำตาไหลและมีผลเสียต่อการมองเห็นในระยะยาว3กลีเซอรีนเป็นสารที่ทำให้เกิดความชื้นเมื่อสูดดมเข้าไปอาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจและปอดนอกจากนี้ครับยังอาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้วิงเวียนหรือปวดศีรษะได้4ฟอร์มาลดีไฮด์เป็นสารที่เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจทำลายเซลล์เยื่อบุในระบบทางเดินหายใจและปอดนอกจากนี้ครับยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งปอดด้วย5สารแต่งกลิ่นและรสก็เพื่อทำให้บุหรี่มีกลิ่นและรสชาติต่างๆเช่นรสดับเบิลมิ้นท์รสแตงโมรสโคลาซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับกลิ่นและรสชาติพวกนี้เนี่ยมีเพิ่มขึ้นเยอะมากซึ่งกลิ่นและรสชาติเหล่านี้เนี่ยบางครั้งก็อาจจะทำให้คนที่สูบบุหรี่เนี่ยสูบมันต่อไปเพราะว่ารสชาติของมันเนี่ยอาจจะออกหวานบางอันก็คล้ายๆขนมซึ่งจะเห็นได้ว่ามันมีสารเคมีที่ส่งผลต่อสุขภาพจริงๆครับแต่ว่าที่มันต่างจากบุหรี่จริงๆเนี่ยก็คือบุหรี่ไฟฟ้ามันไม่มีการเผาไหม้ด้วยไฟทำให้ร่างกายของผู้สูบนะครับไม่ได้รับสิ่งที่เรียกว่าทาซึ่งเป็นละอองน้ำมันที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้เมื่อสูบบุหรี่ประกอบด้วยสารเคมีหลายชนิดซึ่งสารเหล่านี้ก่อให้เกิดมะเร็งก็ฟังดูอันตรายนะครับแต่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะดูปลอดภัยกว่าบุหรี่จริงอยู่บ้างแต่ความยากของมันคือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเรายังเพิ่งเริ่มใช้กันไม่กี่ปีนะครับทำให้เราไม่สามารถมีตัวอย่างหรือบทสรุปวิจัยอ้างอิงมากพอที่จะชี้ชัดถึงอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าถึงแม้ว่าเราจะเห็นข่าวเพิ่มขึ้นในช่วงหลังนะครับในขณะที่บุหรี่จริงนั้นมนุษย์สูบกันมาเป็นร้อยปีซึ่งเราพบว่ามีคนเสียชีวิตเพราะบุหรี่เนี่ยชัดเจนมากอยู่แล้วแต่คำถามคือเราต้องรอถึงตอนนั้นตอนที่บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของคนเลยหรือเปล่ามาดูตรงนี้กันครับผลวิจัยจาก American Cancer Society ครับว่าด้วยเรื่องของผลเสียต่อสุขภาพของบุหรี่ไฟฟ้ากันครับเรื่องมะเร็งปอดครับอาจจะมีคนสงสัยว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าก่อสาเหตุให้เกิดมะเร็งปอดได้ไหมจากบทความทางการแพทย์หลายๆสำนักที่ผมได้ไปเจอมานะครับผมรายงานคล้ายๆกันครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับณที่กำลังศึกษาอยู่ตอนนี้แต่ก็กำลังศึกษาอยู่เพิ่มขึ้นนะครับ
แต่สารเคมีอื่นๆที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยครับก็ส่งผลอื่นๆได้เช่นโพรพิลีนไกลคอลและกลีเซอรีนที่ได้กล่าวไปข้างต้น2 สิ่งนี้นะครับเมื่อสูดดมเข้าไปแล้วทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อปอดและส่งผลให้เกิดอาการหอบหืดได้โดยคนที่มีอาการเกี่ยวกับทางเดินหายใจมากๆเนี่ยครับจะมีชื่อเรียกว่า EVALI หรือ EVALI หรือชื่อเต็มๆนะครับก็คือ E-cigarette or vaping product use associated lung injury หรืออาการปอดอักเสบรุนแรงจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้าซึ่งอาการป่วยนะครับก็จะมีตั้งแต่หายใจลำบากไอและหากไปสแกนปอดก็อาจจะพบฝ้าในปอดได้มาครับถึงตรงนี้ขอพาไปดูตัวอย่างกรณีจากผู้ใช้งานจริงครับรายงานข่าวจาก Miller UK ครับเคสของเจเดนริชาร์ดสันอายุ17 ปีครับที่จู่ๆเนี่ยก็มีอาการไอออกมาเป็นเลือดครับจากข่าวรายงานว่าไอเป็นเลือดเนี่ยออกมาประมาณ1พายครับหรือราวๆ500มิลลิลิตรซึ่งตอนแรกครับก็ไม่ได้คิดว่าเกิดจากอะไรแต่พอไปตรวจเนี่ยกลับพบว่าปอดของเขาเนี่ยถูกทำลายจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าที่มากเกินไปซึ่งก็ออกมายอมรับว่าเขาสูบบุหรี่มาตั้งแต่อายุ12 ปีก็บอกว่าเพื่อเข้าสังคมนะครับแล้วก็ค่อยๆสูบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแทบจะ50มวนต่อวันหลังจากเกิดอาการไอเป็นเลือดเนี่ยเขาก็เข้ารับการรักษาครับจนอาการไอเนี่ยมันก็ดีขึ้นเนาะแล้วก็หายไปในไม่กี่วันถัดมาหลังจากอาการดีขึ้นครับแหมอย่ากันนั้นเลยให้รางวัลตัวเองสักหน่อยครับผมเจเดนครับบอกว่าหลังจากเขาหายเนี่ยเขาได้กลับไปใช้บุหรี่ไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันเกิดของเขาครับเขาคิดว่าอาการต่างๆเนี่ยน่าจะหายไปแล้วปรากฏว่ากลับมามีอาการไอเป็นเลือดอีกครั้งครับจนต้องเข้ารับการรักษาหลังจากนั้นครับเจเดนก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่าถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นได้เนี่ยเขาคงไปบอกตัวเองครับว่าอย่ายุ่งกับของพวกนี้แล้วถ้าเลือกได้เนี่ยเขาคงไม่แตะต้องกับบุหรี่ไฟฟ้าอีกเลยนอกจากเหตุการณ์ของเจเดนแล้วนะครับเร็วๆนี้ในไทยเนี่ยเราน่าจะเห็นข่าวกันอยู่ว่าเด็กอายุ12 ปีเกิดอาการหายใจไม่เต็มที่ครับแล้วก็มีอาการอาเจียนจนต้องส่งไปพบหมอครับผลตรวจออกมาครับพบว่าเด็กคนนี้มีพฤติกรรมการสูบบุหรี่ไฟฟ้ามา2 ปีครับส่งผลให้ปอดเนี่ยหายไปก็เป็นอาการที่ผมเล่าไปข้างต้นครับที่เรียกว่า EVALI EVALI ย้ำอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมที่สำคัญก็คือทำไมเด็กเล็กขนาดนี้ถึงเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่ายและอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องมีมาตรการควบคุมกันต่อไปครับอันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างที่เมื่อสูบเยอะผลข้างเคียงก็เยอะตามมานะครับแต่พอย้อนกลับไปดูจุดประสงค์หลักเนี่ยมันก็เพื่อช่วยให้เลิกครับทีนี้นายฮาร์ลีก็เซ็งเลยเพราะว่ากูสายให้พวกมึงอยากจะเลิกกันนะครับผมว้าวุ่นเลยมันช่วยได้จริงไหมเนี่ยโอเคครับมาฟังกันต่อครับผมว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันช่วยได้จริงไหมนะครับข้อมูลจากเว็บไซต์ NHS UK นะครับระบุเอาไว้ว่าในปีคริสตศักราช 2021 มีผู้ใช้งานบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อเลิกบุหรี่จริงนะครับมากพอๆกับการเข้ารับคำปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญนอกจากนี้ครับระบุต่อว่าการใช้บุหรี่ไฟฟ้าทำให้เราสามารถควบคุมปริมาณนิโคตินได้ดีกว่าเมื่อเราต้องการซึ่งผู้สูบครับก็ต้องเลือกปริมาณนิโคตินที่เหมาะสมแต่ทางที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการเข้ารับบริการการเลิกบุหรี่ในขณะเดียวกันครับข้อมูลจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิทย์เกษมทรัพย์ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบหรือสจย.กล่าวว่ามีรายงานวิจัยที่แสดงข้อมูลให้เห็นว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่ช่วยให้เลิกบุหรี่มวลโดยจากการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างการใช้บุหรี่ไฟฟ้าของเยาวชนที่พยายามเลิกสูบบุหรี่มวลซึ่งใช้ข้อมูลจากการสำรวจยาสูบของเยาวชนระดับประเทศหรือ National Youth Tobacco Survey ของสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 ถึง 2564 มุ่งเน้นศึกษาในเยาวชนที่เริ่มสูบบุหรี่ก่อนจะเริ่มใช้บุหรี่ไฟฟ้าในนักเรียนมัธยมต้นและมัธยมปลายจำนวน 6,435 คนอายุเฉลี่ย 15.9 ปีโดยเป็นผู้ชายเนี่ยครับ 55.4% พบว่าเยาวชนที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเพื่อเลิกสูบบุหรี่มีความสัมพันธ์กับอัตราเลิกบุหรี่ที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญทั้งนี้เยาวชนที่มีระดับการติดนิโคตินในระดับสูงก็จะยิ่งหยุดสูบบุหรี่ได้น้อยลงมาถึงตรงนี้ครับบอกก่อนว่าผมไม่ได้รับสปอนเซอร์มาต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับทุกท่านผมอยากพาไปดูตัวช่วยเลิกบุหรี่ไฟฟ้าหรือสำหรับคนที่อยากลดจำนวนบุหรี่ไฟฟ้าลงนะครับผมก็คือการใช้กระบวนการลดแบบ NRT หรือ Nicotine Replacement Therapy นะครับซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยจะเป็นกระบวนการให้นิโคตินเข้าสู่ร่างกายในขนาดต่ำๆเพื่อระงับอาการขาดนิโคตินนะครับมีทั้งรูปแบบของแผ่นแปะและหมากฝรั่งนิโคตินซึ่ง2 อย่างนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดการใช้ที่แตกต่างกันซึ่งของเหล่านี้ครับสามารถช่วยลดบุหรี่ไฟฟ้าได้ในกรณีที่คุณกำลังงดบุหรี่จริงอยู่ด้วยซึ่งการใช้ของเหล่านี้ครับควรได้รับการปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญอย่างจริงจังโอเคครับมาถึงตรงนี้การเลิกบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะเลิกยากครับบางคนก็ไม่ได้อยากเลิกอะครับก็เข้าใจได้ครับว่ากันไปตามใจครับผมแต่ปัญหาหนึ่งที่บุหรี่ไฟฟ้าสร้างขึ้นอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยครับก็คือโอกาสการสร้างนักสูบหน้าใหม่ครับข้อมูลจากกรมควบคุมโรคครับว่าด้วยเรื่องของสถานการณ์การสูบบุหรี่ไฟฟ้าของประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2564 จากการสำรวจบุหรี่ไฟฟ้าของประชากรอายุ 15 ปีขึ้นไปในปีพุทธศักราช 2557 มีผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าราวๆ 48,000 คนแต่ในปีพุทธศักราช 2564 ครับมี
ผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าราวๆ 78,000 คนโดยในปีนั้นเนี่ยช่วงอายุที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยครับสูงสุดอยู่ที่ช่วง 15-24 ปีเห็นได้ว่ามีอายุเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับเด็กที่สูบบุหรี่ไฟฟ้านอกจากปัญหานักสูบหน้าใหม่ในไทยเกิดขึ้นเพราะความเข้าถึงง่ายครับยังมีปัญหาที่หลายคนต้องเจอในชีวิตประจำวันคือการที่ผู้คนนะครับได้รับควันบุหรี่มือสองจากการสูบในที่สาธารณะซึ่งการสูบบุหรี่ทั้งแบบมวลหรือบุหรี่ไฟฟ้าในพื้นที่สาธารณะต่างก็เป็นข้อต้องห้ามที่ไม่ควรฝ่าฝืนตามพระราชบัญญัติศุลกากรครับหากมีผู้สูบในสถานที่สาธารณะเช่นโรงเรียนโรงพยาบาลถือว่าฝ่าฝืนตามมาตรา 42 ของพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช 2560 ต้องระวางโทษไม่เกิน 5,000 บาทแต่เอาจริงครับไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นที่ราชการครับที่ไหนก็ตามที่มีคนที่เขาไม่สูบอยู่ด้วยเนี่ยก็ไม่ควรสูบหากไม่ใช่พื้นที่ที่จัดสรรไว้นะครับผมเช่นในออฟฟิศเช่นในร้านเหล้าเช่นอะไรเงี้ยไม่ควรพ่นไปเรื่อยนะครับผมซึ่งปัญหาของบุหรี่ไฟฟ้าครับไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทยเพียงเท่านั้นที่ยุโรปครับก็เกิดปัญหานี้เช่นเดียวกันครับไปที่ประเทศเบลเยียมครับที่กลายเป็นประเทศแรกในยุโรปที่ทำการแบนการขายบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเริ่มต้นเมื่อวันที่ 1 มกราคมโดยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของเบลเยียมกล่าวว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับสังคมและสิ่งแวดล้อมโดยประเทศเบลเยียมมีเป้าหมายที่จะลดจำนวนนักสูบหน้าใหม่ลงภายในปีคริสตศักราช 2040 และจะมีการเดินหน้าใช้มาตรการสนับสนุนการไม่สูบบุหรี่หรือใช้คำว่า denormalize การสูบบุหรี่นั่นเองครับนอกจากนี้การสูบบุหรี่ในสถานที่เช่นสนามเด็กเล่นสนามกีฬาสวนสัตว์ก็โดนห้ามแล้วเช่นเดียวกันส่วนที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีครับก็มีการประกาศห้ามสูบบุหรี่ในพื้นที่สาธารณะหากใครฝ่าฝืนครับก็จะถูกปรับเงินระหว่าง 40-240 ยูโรหรือประมาณ 1,500-8,500 บาทโดยเจ้าหน้าที่ของเมืองครับได้กล่าวไว้ว่าเรื่องการแบนเรื่องการสูบบุหรี่เนี่ยเพราะอยากให้คุณภาพอากาศนั้นเนี่ยดีขึ้นครับแล้วก็ป้องกันเรื่องปัญหาสุขภาพให้กับผู้คนด้วยอย่างไรก็ดีครับนโยบายนี้เนี่ยยังไม่รวมบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปแต่ในอนาคตก็ไม่แน่ครับนอกจากปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วบุหรี่ไฟฟ้าใช้แล้วทิ้งหรือเวฟยังสร้างปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมตามมาด้วยที่อังกฤษครับมีข้อค้นพบว่ามีการทิ้งเวฟมากกว่า1 ล้านอันต่อวันซึ่งทำให้อังกฤษต้องออกนโยบายห้ามขายบุหรี่ประเภทใช้ครั้งเดียวทิ้งในเดือนมิถุนายนปี 2025 เพราะการออกแบบที่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและถูกใช้อย่างแพร่หลายโดยเยาวชนโดยบุหรี่ไฟฟ้าประเภทนี้ครับจะขายได้เฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าที่ชาร์จได้หรือประเภทที่เติมน้ำยาบุหรี่ได้สกอตต์ บัตเลอร์ Executive Director ขององค์กร Material Focus กล่าวว่าเวฟเนี่ยครับควรเอาไปรีไซเคิลได้ง่ายเหมือนกับการที่เราหาซื้อมันได้ง่ายและยังมองว่าเวฟเนี่ยครับก็ไม่ต่างกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีแบตเตอรี่ไม่ควรทิ้งขยะลงไปเฉยๆแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะถูกนำไปรีไซเคิลอย่างถูกต้องรวมถึงต้องมีการวางจุดรับรีไซเคิลที่เพิ่มขึ้นในที่ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นร้านขายเองสวนสาธารณะผับบาร์ย่านออฟฟิศต่างๆมาถึงตรงนี้ครับก็พอจะเห็นกันแล้วนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้สร้างแค่ปัญหาทางสุขภาพให้กับผู้สูบเพียงอย่างเดียวแต่ยังส่งผลกระทบกับคนรอบข้างที่ไม่สูบหรือสร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้ยังถูกพูดคุยกันถึงเรื่องการควบคุมครับผมเพราะว่าเยาวชนเนี่ยเข้าถึงง่ายเกินไปแต่สุดท้ายตรงนี้ครับอยากจะบอกว่าผมเข้าใจทุกคนที่ทั้งสูบบุหรี่จริงทั้งสูบบุหรี่ไฟฟ้าใครจะสูบใครจะเลิกใครจะลดเป็นเรื่องของทุกคนที่จะตัดสินใจครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการสูบแบบมีมารยาทสูบในที่ที่จัดเป็นโซนสูบบุหรี่แล้วก็ไม่สูบแล้วพ่นใส่คนที่เขาไม่สูบหรือสูบพ่นไปเรื่อยที่ต่างๆนะครับผมคิดเห็นอย่างไรก็พูดคุยกันได้ครับผมก็คอมเมนต์ Subscribe กดไลค์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็ส่งต่อให้กับคนที่คุณเป็นห่วงนะครับอยากให้เขาเลิกสูบบุหรี่หรือว่าอยากให้เขาลดอยากให้เขาไม่สูบนะครับก็เป็นห่วงเป็นใยกันก็ส่งคลิปนี้ให้ทุกคนดูกันได้นะครับผมเลิกได้เลิกนะครับเลิกไม่ได้ก็ชวนด้วยวันนี้ก็ขอไปให้รางวัลตัวเองสักฟื้นหนึ่งก่อนนะครับ